กระเสือวันนี้กระเสือลงน้ำแล้วไปแล้วไปเลยมือเห็น วิดีโอ ผมต้องจะมือขนาดไหน รูปเอาไปมาอ่อน คนลายเหรอวะ ไปลงไปเฮ้ยประกาศเลย เห็นที่ว่าขาดเหรอ ขาดแล้วไปเล่นน้ำมาเล่นน้ำไปเล่นน้ำได้ไหม ยังบอลเหรียญนี่ดิเป็น เอาเหยียบเพื่อนให้เต็มตีนนะก็จัดมืนค่อยๆไปกำลังไลฟ์ครับบรรยากาศ